ฟุตบอลฮิสตอรี่คลิปนี้ขอเสนอชาบี อลอนโซโคตรน่าทึ่งทำเลเวอร์คูเซ่นปีแรกเต็มๆอย่างสะเดาหลังจากชัยชนะเหนือบาเยิร์นมิวนิก 3-0 ในสุดสัปดาห์ที่มันโคตรบ้าและทิ้งห่างพวกเขาถึง 5 คะแนนหลังจากฝูงเมืองเบียร์แบบเดี่ยวๆอีกทั้งยังทำสถิติไม่แพ้บาเยิร์นในเกมลีกบุนเดสลิก้า 3 นัดติดต่อกันนับตั้งแต่ปี 2009-2010 และพาเลเวอร์คูเซ่นไม่แพ้ใคร 31 นัดติดในทุกรายการเป็นทีมเดียวในยุโรปตอนนี้และขออีกเพียงแค่1เกมพวกเขาจะทาบสถิติเป็นทีมระดับบุนเดสลิก้าที่ไม่แพ้ใครมากสุดตลอดกาลเทียบเท่าบาเยิร์นมิวนิกในยุคของฮันซี่ฟลิกอลอนโซพาทีมเก็บแต้มหลังจากผ่านไป21นัดมากสุดเป็นระดับ3ในประวัติศาสตร์ของศึกบุนเดสลิก้าเยอรมันที่จำนวน55แต้มทั้งเป็นกุนซือคนที่4ที่ไม่แพ้บาเยิร์นมิวนิกเลย3นัดแรกที่เจอกันสถิติบ้าๆเหล่านี้ของเลเวอร์คูเซ่นมันเกิดขึ้นจากโค้ชยุคใหม่ที่เพิ่งทำงานได้แค่ปีเดียวแบบเต็มๆกับลีกระดับสูงอย่างชาบี อลอนโซครับทั้งยังถูกจับตามองถูกสื่อยกย่องต่างๆนานากับระยะเวลาการทำงานแบบที่ยังไม่จบฤดูกาลเลยด้วยซ้ำถึงตอนนี้ไม่มีใครไม่พูดถึงเขาอีกแล้วครับแต่ถ้าหากย้อนกลับไปถึงเรื่องราวของเขาอลอนโซแทบจะเข้าสู่งานโค้ชในทันทีครับหลังจากเลิกเล่นฟุตบอลในฐานะผู้เล่นเมื่อปี 2017 เขารับงานคุมทีมชุดอายุไม่เกิน 14 ปีของเรอัลมาดริดก่อนจะได้รับข้อเสนอจากเรอัลโซเซดัดให้ไปทำทีมชุด B ที่ตอนนั้นลงเล่นอยู่ในลีก้า 3 ของสเปนเขาพาโซเซดัดจากลีก้า 3 ขึ้นมาลีก้า 2 ได้สำเร็จคุมทีม3ปีกับที่นั่น98เกมชนะ40เสมอ23แพ้35แสดงถึงความสามารถที่มีในตัวของเขาและแม้ว่าปีสุดท้ายจะทนแรงต้านทานของลีก้า 2 ไม่ไหวจนตกชั้นไปในเวลาต่อมาก็ตามและโอกาสสำคัญของเขามันก็มาถึงครับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยื่นข้อเสนองานผู้จัดการทีมมาให้พิจารณาและเขาก็ไม่รีรอที่จะคว้ามันเอาไว้ครับทีมห้างขายยาพร้อมที่จะเสี่ยงไปกับเขาและต้องการตัวเขาเป็นอย่างมากแม้ว่าก่อนหน้านั้นจะมีอีกทีมที่ยื่นข้อเสนอมาให้อย่างโบรุสเซีย มินเช่นกัดบักก็ตามอลอนโซถือเป็นผู้จัดการทีมรุ่นใหม่เป็นกุนซือหนุ่มไฟแรงมีแนวทางความคิดเป็นของตัวเองครับและยังกล้าที่จะก้าวข้ามอะไรบางอย่างจากความเคยชินเดิมๆของทีมเขาเข้ามาเปลี่ยนแนวทางการเล่นให้ทันสมัยเปลี่ยนห้างขายยาจากทีมซึมๆจมอยู่ท้ายตารางให้กลับไปเล่นฟุตบอลในแบบที่ทีมใหญ่ควรจะเล่นการกล้าครองบอลต่อบอลเปิดเกมบุกใส่คู่ต่อสู้และเมื่อเสียบอลกระบี่เพรสซิ่งรีบแย่งกลับมาด้วยความเข้มข้นเปลี่ยนจากการเล่นแบบรอโดนให้กลายมาเป็นดุดันคุมเกมให้เหนือกว่าคู่แข่งหลังจากอลอนโซเข้ามาเมื่อตุลาคม 2022 เขาเปลี่ยนระบบการเล่นจาก 4-2-3-1 เดิมมาเป็น 3-4-2-1 เพื่อขันเกมรับให้แน่นขึ้นเขาต้องการสร้างพื้นฐานมาจากแดนหลังก่อนครับเพราะเลเวอร์คูเซ่นเป็นทีมที่เสียประตูเยอะเป็นอันดับต้นๆของลีกเลยในตอนนั้นแล้วค่อยๆสร้างทีมในรูปแบบการเข้าทำที่สมดุลกับการป้องกันไปด้วยเขาเติมความเชื่อมั่นในตัวเองให้ลูกทีมทั้งอัดศาสตร์ลูกหนังและจิตวิทยาใส่นักเตะแนวรับไม่ว่าจะเป็นโจนาธานทาเอ็ดมอนด์แท็บโซบาอย่างหนักหลัง2คนนี้ฟอร์มตกลูดลงจนสื่อเยอรมันคาดว่าซีซั่นใหม่อลอนโซไม่เก็บพวกเขาเอาไว้แน่แต่แล้วมาดูตอนนี้สิครับพวกเขากลับได้รับความไว้วางใจจากอลอนโซและเรียกฟอร์มความมั่นใจของตัวเองกลับมาได้อย่างน่าเหลือเชื่อจากตำแหน่งรองบ๊วยตอนเข้าไปคุมทีมอลอนโซพาเลเวอร์คูเซ่นทะยานขึ้นไปจบอันดับ6ของตารางตีตั๋วไปเล่นฟุตบอลยุโรปได้อีกครั้งอีกทั้งยังพาทีมไปถึงรอบรองยูโรปาลีกเลยด้วยซ้ำจนเข้าสู่ซีซั่นใหม่นี้สื่อต่างๆจับตามองการทำทีมของอลอนโซเป็นอย่างมากครับพอซีซั่น 2023-2024 นี้เป็นการทำงานแบบเต็มตัวของเขากับทีมในระดับสูงครั้งแรกเขามีเวลาเตรียมทีมตั้งแต่ปีซีซั่นได้ทำงานกับผู้อำนวยการเพื่อเฟ้นหานักเตะใหม่ๆเข้ามาเสริมทัพได้กำหนดทิศทางวางแผนประชุมทีมเพื่อเข้าสู่ซีซั่นใหม่การกล้าได้กล้าเสียของอลอนโซเขาขายมูซ่า ดิอาบี้ครับคนที่เป็นหนึ่งในคนสำคัญของทีมออกไป55ล้านยูโรแต่ก็ได้กลับมาด้วยนักเตะที่เติมเต็มในจุดอื่นๆทั้งโบนิเฟส ชาก้า ฮอฟมัน กิมาโดและเตลล่า4คนแรกคือตัวจริงทั้งหมดในทีมของอลอนโซครับโดยเฉพาะกิมาโดที่เรียกได้ว่าเป็นของดีแห่งฤดูกาลหลังย้ายมาจากเบนฟิก้าแบบฟรีๆเพราะความเป็นคนบ้านเดียวกับกุนซือหนุ่มไฟแรงคนนี้การซื้อตัวที่ตรงตามสเปคเหล่านี้มันตอบโจทย์แนวทางการเล่นของทีมอย่างมากครับอลอนโซหยิบจับเลือกใช้ผู้เล่นทำให้เลเวอร์คูเซ่นพุ่งทะยานขึ้นมาแบบน่าจับตามองมากๆยิ่งเห็นสไตล์การเล่นของทีมแล้วยิ่งโคตรน่าทึ่งครับเกมลุกที่เน้นการครองบอลเล่นบอลสวยงามสร้างเกมจากแดนหลังเคลื่อนที่ฉลาดมีการโจมตีที่หลากหลายการผ่านบอลด้วยความแม่นยำตามสไตล์การเล่นของกุนซือในแบบสมัยที่ยังเป็นนักเตะรูปแบบการเล่น 5-5 ที่เห็นในหลายๆเกมคือการเล่นเกมรับ5คนเล่นเกมลุก5คนครับทำให้ทีมของเขามีความยืดหยุ่นอย่างมากโดยเฉพาะการเปลี่ยนจากเกมรับเป็นเกมลุกหรือจากเกมลุกมาเป็นเกมรับได้อย่างไหลลื่น
ทั้งการถอนตัวลงมาเล็กน้อยของกรานิตชาก้าและฟอร์เรียนเวียสเพื่อเชื่อมบอลต่อบอลกันสั้นๆเล่นร่วมกันแบบสี่เหลี่ยมไดมอนด์จากเซ็นเตอร์แบ็กขึ้นไปยันแดนบนจนได้จบสกอร์รูปแบบการยืนตำแหน่งที่ขยับเคลื่อนที่กันตลอดเวลาในขณะที่ทีมได้บอลทำเกมรุกและการเติมขึ้นไปของฟิมปงที่พุ่งไปเล่นแดนบนเป็นตัวลุกคนที่4ส่วนทางด้านซ้ายอย่างกิลมาโดจะถอยลงมายืนแบ็คครับและแท็บโซบาจะฉีกออกไปยืนแบ็คขวาแทนในรูปแบบ 4-2-4 และเมื่อถ้าได้ครองบอลเปิดเกมลุกเต็มพื้นที่กิลมาโดจะขยับสูงขึ้นเพื่อไปกดแดนบนครับจาก 4-2-4 จะกลายเป็น 3-2-5 ในทันทีและเมื่อเข้าสู่เกมรับหรือเสียบอลนักเตะ5คนตรงกลางทั้งกองหน้าตัวเป้ามิดฟิลด์คู่บนและมิดฟิลด์คู่ล่างพวกเขาจะบีบพื้นที่เพื่อแย่งบอลกลับมาให้ได้เร็วที่สุดการทำแบบนี้มันคล้ายๆกับเกเก้นเพรสซิ่งครับที่ต้องแย่งบอลกลับมาครองให้ได้เร็วที่สุดในแดนคู่แข่งอีกทั้งยังบีบให้ฝ่ายตรงข้ามไม่สามารถเล่นบอลหรือเจาะทะลุกลางขึ้นมาตรงๆได้ง่ายๆส่งผลให้เกมรุกของคู่แข่งต้องถ่ายออกข้างและถูกบังคับให้ช้าลงไปในตัวซึ่งแท็กติกนี้ของอลอนโซทำให้เลเวอร์คูเซ่นเป็นทีมเดียวครับที่ยังไม่เสียประตูจากการโต้กลับของคู่แข่งในซีซั่นนี้รายละเอียดการเล่นของอลอนโซจริงๆมันมีความซับซ้อนมากกว่านี้อีกเยอะครับการคิดวิธีการเล่นนั้นว่ายากแล้วแต่การที่จะทำให้นักเตะเข้าใจแนวคิดนั้นและสามารถเล่นได้แบบไหลลื่นมันยิ่งยากขึ้นไปกว่านั้นอีกครับแต่อย่างไรก็ตามกุนซือหนุ่มไฟแรงผู้นี้กลับถ่ายทอดแนวคิดฟุตบอลของตัวเองส่งต่อไปให้ลูกทีมได้อย่างสมบูรณ์แบบผู้เล่นทุกคนต้องอ่านเกมอ่านจังหวะอย่างชาญฉลาดทำงานของตัวเองว่าจังหวะนั้นควรจะเล่นแบบไหนการผ่านงานกับผู้จัดการทีมชั้นยอดหลายคนทั้งราฟาเอล เบนิเตส โชเซ่ มูรินโญ่ คาร์โล อันเชลติรวมไปถึงเป๊ป กวาร์ดิโอลานี่คือการเรียนรู้อันประเสริฐที่สุดและเป็นพื้นฐานที่ได้เปรียบของเขาครับบวกกับความสำเร็จส่วนตัวที่ผ่านมาเขากวาดมาแล้วแทบทุกแชมป์บนโลกทำให้มีบุคลิกความน่าเชื่อถือมีบารมีพอสมควรสุดท้ายยังมีผลงานที่ชัดเจนและจับต้องได้ทุกอย่างเริ่มต้นจากชาบี อลอนโซครับแล้วกระจายออกเป็นวงกว้างทำให้การทำทีมน่าตื่นเต้นมีความท้าทายครั้งนี้ไปด้วยกันในทีมสุดท้ายเขาแสดงให้ทั้งโลกเห็นแล้วครับวิธีการทำทีมแบบเฉพาะตัวของอลอนโซการทำงานอย่างหนักถอดแบบมาจากตัวเองเหมือนสมัยเป็นนักเตะใส่ความเป็นผู้นำเติมจิตใจนักสู้ให้นักเตะทุกคนในทีมถ่ายทอดแพชชั่นความกระหายแนวคิดวิถีฟุตบอลส่งต่อไปให้ลูกทีมได้อย่างสมบูรณ์แบบทั้งหมดนี้คือภาพที่กำลังเกิดขึ้นที่ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นครับและนี่คือเรื่องราวของชาบี อลอนโซการทำเลเวอร์คูเซ่นที่โคตรน่าทึ่ง